ถ้าเกิดไม่ชอบคนเจ้าชู้เนี่ยชอบคนแบบเราได้ปะล่ะเรื่องนี้นิวรับบทเป็นเต๋าครับผมเต๋าก็จะเป็นแบบเด็กที่แบบเรียนเก่งครับผมเป็นนักเรียนทุนเนี่ยครับแล้วก็เป็นเด็กที่แบบค่อนข้างที่จะแบบมีความสามารถรอบตัวอะไรเงี้ยครับก็นิสัยเขาก็จะเป็นคนแบบจิตใจดีครับแต่ว่าข้อเสียคือแบบจะโดนชักจูงได้ง่ายครับเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของเต๋าคือจริงๆก็เป็นแบบเด็กวัยรุ่นที่แบบเหมือนทั่วไปก็คือเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างที่จะหัวดีแล้วก็แบบชอบเขาเรียกว่าอะไรครับท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับเที่ยวกลางคืนแล้วก็เป็นคนหัวดีก็เลยแบบไม่ได้อ่านหนังสืออะไรมากแต่ว่าเป็นนักเรียนทุนด้วยก็ต้องแบบมีความแบบประพฤติตัวที่แบบต้องแบบอยู่ในกฎอยู่ในกรอบเพราะว่าไม่งั้นก็จะสามารถแบบหลุดทุนได้อะไรเงี้ยคือความเครียดของเต๋ามีอยู่แค่อย่างเดียวเลยคือทำยังไงก็ได้อย่าให้หลุดทุนเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบกดดันเขามากอะไรเงี้ยครับกูไม่ได้ตั้งใจชนมึงทำกูอยู่ไม่กูวิ่งเข้ามาความยากของบทเรื่องนี้เหรอนี่ว่ามันน่าจะเรื่องของแบบความเครียดของบทที่มันแบบในเรื่องมันจะเป็นอยู่แค่ปี1ปี2แหละแต่ว่าความระดับความเครียดของมันคือแบบมีการฆาตกรรมมีการแบบคนตายเกิดขึ้นหรือแบบเรื่องต่างๆที่แบบต้องตัดสินใจทำอะไรเงี้ยนี่ว่าความยากมันคือตรงนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งแบบจะทำไงให้มันแบบเข้ากับคนที่แบบอายุ19หรือ20ที่แบบเป็นแบบนักศึกษาปี1ปี2อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันยากตรงนี้ครับเต๋าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฟรนลี่อัธยาศัยดีเกิดมาในครอบครัวที่แบบก็ร่ำรวยแล้วก็แบบเหมือนเขาก็จะเป็นเด็กเรียนดีเป็นเด็กทุนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาอ่ะเป็นเพื่อนสนิทของใบข้าวมาก่อนตั้งแต่มัธยมเขาก็จะรู้จักกันมาก่อนเขาเข้ามาทำความรู้จักกับเราแบบเนียนๆโดยที่แบบอ้าวอยู่ดีเราก็ไปรู้จักเต๋าเรารู้จักใบข้าวอ้าวเต๋ากับใบข้าวรู้จักกันอะไรประมาณนี้ค่ะเต๋าถ้ามองในมุมเพื่อนแบบผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็ดูเป็นเพื่อนที่แบบน่ารักคอยถามนู่นถามนี่คอยชวนคุยตลอดแต่ถ้าได้รู้จักเขาจริงๆเขาจะเป็นคนที่ดูแล้วรู้เลยว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ใช่ครับผมคือสายตาของเขาเวลาเขามองผู้หญิงอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรแน่นอนแล้วเขาต้องแบบถ้าเขาอยากได้เขาต้องได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งพอถ้ามองในมุมที่เพื่อนก็คือเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยแพทย์ว่าตัวละครเต๋ามีความเอาแน่เอานอนไม่ได้ในบางอย่าง แต่ว่าเขาค่อนข้างเป็นคนจริงใจประมาณหนึ่งแบบเห็นได้ชัดจากบุคลิกที่แบบตัวละครได้สร้างขึ้นมาอาชีพเสริมรับ2จ็อบทำงานกับพี่นิวจำได้ว่าตอนที่เริ่มเปิดกล้องตอนนั้นถ่ายไพลอตเฟรนชิตครั้งแรกอะเป็นวันแรกที่บุญได้ทำงานในฐานะนักแสดง JMTV เลยจำได้ว่าตอนนั้นพี่นิววี่เป็นคนแรกที่เข้ามาชวนคุยว่าแบบเอ้ยเป็นไงบ้างเข้ามาแบบยินดีด้วยเวลคัมอะไรอย่างงี้ใช่ผมคือส่วนตัวเรารู้สึกว่าแกเป็นคนอัธยาศัยดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบคอยเทคแคร์คนอื่นคอยเอนเตอร์เทนอะไรอย่างเงี้ยนี่ตัวเนี้ยร้องทุกเช้าไม่รู้ร้องทำไมมันคือนกอะไรก็ไม่รู้กาเหว่าไงนกที่มีทุกบ้านกาเหว่าไงโหทำงานกับพี่นิวสนุกคือพี่นิวเป็นคนตลกแล้วหนูอ่ะก็จะขำตลอดคือจริงๆบทมันซีเรียสมากแต่สำหรับแบบพอเข้ากับพี่นิวหนูจะแบบหลุดขำอ่ะเหมือนเขาแบบพูดอะไรเขาก็เป็นคนแบบตลกอ่ะพูดไม่ถูกมันไม่ได้เคยทำงานแบบทำงานอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเรียกว่าการแบบออกกองทำงานจริงจังด้วยกันครั้งแรกแต่ว่าที่ผ่านมาก็จะเจอตามอีเวนต์เจอตามงานอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนมูชัวเฟรนด์ด้วยกันเยอะมากอย่างเงี้ยแล้วว่าทางพี่นิวสนุกดีมันก็เหนื่อยที่แบบจะต้องมานั่งแบบดิวกับความอะไรก็ไม่รู้ในหัวพี่นิวที่แบบบางวันพูดคนเดียวอย่างเงี้ยแบบงงอะหรือว่าแบบคือจนล่าสุดเนี่ยเพิ่งพูดกับเขาว่าพี่ลองออกมาเจอคนบ้างไหมพี่ลองออกมาแบบเข้าสังคมบ้างไหมคุยกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องติดนิสัยคุยคนเดียวออกมาข้างนอกเขาจะหาว่าเป็นบ้านึกออกไหมเขาจะอยู่แต่กับแบบอะไรที่มันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อ่ะเขาจะปฏิสัมพันธ์กับเนี่ยถ้าสมมติว่าเดี๋ยวเขามาเขาจะเริ่มคุยกับไฟพี่แล้วนะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คุยกับพี่นะเขาจะเริ่มจับหินเป็นน้ำจับดินเป็นใบไม้จับอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยมึงแน่ใจเหรอว่ามึงชอบทิวลิปผมชอบทิวลิปจริงให้มันจริงอะ
กูอยากให้แม่งเข้าใจ ว่าการสูญเสียคนที่ตัวเองรักเป็นยังไง เป็นนโมครับผมใช่ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่1ครับผมก็คือเราก็เป็นแบบเด็กบ้านๆนี่แหละเด็กไม่ได้รวยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปเรียนมหาลัยนโมจะเป็นคนที่คือเขาไม่ได้มีความโดดเด่นเวลาแบบอยู่กับคนอื่นแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยอยู่ในสังคมมหาลัยเขาก็เป็นคนที่แบบอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โดดเด่นทั้งฐานะที่บ้านฐานะการเงินหรือแบบหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็อยู่กลางๆแบบตัวนโมจะเป็นคนที่เขาก็เป็นคนช่างสังเกตหน่อยๆคือด้วยความที่เขาเข้าไปอ่ะแล้วเขาแบบเกิดหลงรักคนหนึ่งชอบคนหนึ่งอยู่ใช่ครับผมแต่พอสังเกตเขาไปเรื่อยๆมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความผิดปกติกับคนรอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเพิ่มความสังเกตมากขึ้นแบบพยายามติดตามเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามไม่ให้เขารู้ตัวเพราะเหมือนแบบเราแอบชอบแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบกล้าที่จะพูดขนาดนั้นว่าเอ้ยเราชอบแกนะอะไรอย่างเงี้ยความยากเหรอที่จริงมันก็ไม่ได้ยากเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ตรงกับในคาแรคเตอร์จริงๆในชีวิตเราเหมือนกันเพราะเราก็เป็นเหมือนนโมนั่นแหละก็คืออยู่กลางๆไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าที่ยากสำหรับผมคือการสลับคาแรคเตอร์มากกว่าเพราะในช่วงที่แบบเปิดกล้องเรื่องนี้เรามีอีก2เรื่องที่เราถ่ายพร้อมกันด้วยใช่ครับผมมันก็เลยต้องสลับคาแรคเตอร์เยอะนิดนึงนโมเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบมีความแบบอยากจะช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงว่าพอแบบเหมือนน่าจะมีความรักเพื่อนแหละพอเราที่แบบพอเขาเห็นว่าแบบทิวลิปเกิดความลำบากหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามเข้าไปช่วยเหลืออะไรเงี้ยอาจจะแบบด้วยความชอบหรือด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจแต่ว่านโมก็จะเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นนโมก็จะเป็นคนแบบช่างสังเกตอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นแบบความผิดปกติที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนโมก็จะเป็นตัวนั้นซะมากกว่าครับที่แบบดูแบบความปกติของกลุ่มแล้วว่าเฮ้ยมีปัญหามีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยครับคือพี่บุญเนี่ยจะเป็นคนดีในเรื่องที่แทบไม่พูดเลยเหมือนเป็นเพื่อนที่แบบเป็น introvert จัดแต่เป็นห่วงนะคือฉันคอยซัพพอร์ตเธออยู่ตลอดนะแต่ฉันไม่พูดอะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกตรงๆขนาดนั้นก็เลยตอนแรกเราคิดว่าเขาแบบชอบเต๋าก็เลยแบบสบายใจในการที่จะอยู่กับเขาเพราะเราส่วนตัวเราไม่ได้สบายใจที่จะอยู่กับผู้ชายเท่าไหร่โอเคถ้ามันดีผมก็ทำไม่ได้ผมไม่รู้เรื่องนะทำงานกับบุญก็เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนกันครับผมคือซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะรุ่นเดียวกันแหละอายุไม่ได้ห่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับกับบุญก็แบบเมาส์มอยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็บุญก็เป็นคนทำงานง่ายก็ถือว่าเป็นคนที่แบบประสบการณ์เยอะเหมือนกันทำงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในวงการมาสักพักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ง่ายดีครับผมกองนี้คือทั้งหมดทุกคนคือแบบเก่งกันหมดเลยครับnice มากน้อง nice มากน้องก็แบบเป็นขี้แกล้งเป็นเหมือนแบบเด็กขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบมาแบบแซวในสิ่งที่บางอันเรายังไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเห็นก่อนเราได้ไงวะหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบขี้แซวขี้แกล้งอย่างเงี้ยสนุกดีพี่บุญเป็นคนที่ท่องบทเป๊ะมากคือเขาจะแบบเตรียมพร้อมมาถึงพร้อมเริ่มได้เลยถ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแบบเป๊ะแล้วเขาจะเป็นคนที่พูดจาแบบชัดถ้อยชัดคำมากลองไปฟังเขาพูดจาแบบพูดชัดมากพูดชัดจะคุยด้วยเวลาก็ไม่มีไม่มีนักขับ